าลครั้งหนึ่งไม่นานนักณเมืองหนึ่งมีพ่อค้าธนูคนหนึ่งเขาเป็นคนทำธนูฝีมือดีที่มีชื่อเสียงอย่างมากคนหนึ่งในเมืองแต่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเห็นคุณค่าของเวลาเอาเสียเลยทำอะไรก็มักจะระเหยจนทำให้บางทีก็เสียงานเสียการเป็นประจำอ้าวเหตุใดวันนี้ตากผ้าเย็นนักล่ะและแบบนี้มันจะแห้งหรือพอดีงานยุ่งนิดหน่อยนะเลยไม่มีเวลาอ้าวมาทำอะไรเอาป่านนี้นิ้วเล่นไปจนจะครึ่งเรื่องอยู่แล้วพอดีงานมันติดพันน่ะช่วงนี้ลูกค้าเยอะเจ้าเนี่ยชอบพูดแต่ว่านี่มีเวลาอยู่เป็นประจำเลยนะก็มันไม่มีเวลาจริงๆนี่นะข้าล่ะอยากมีเวลามากกว่านี้สัก 3-4 เท่าเสียจริงๆฮ่าฮ่าฮ่าวันหนึ่งทัพหลวงมีความต้องการใช้งานลูกธนูจำนวน 1,000 ดอกเป็นการด่วนทางราชสำนักจึงได้มีคำสั่งให้บัณฑิตออกไปจัดหาลูกธนูมาบัณฑิตทัพหลวงของเรามีความจำเป็นต้องใช้ลูกธนูจำนวน 1,000 ดอกเจ้าจงไปจัดหามาโดยพลันแต่ต้องให้แล้วเสร็จภายในเวลา7 วันนะได้ครับท่านเสนาบดีวิชายืดวันเวลาเมื่อรับคำสั่งแล้วบัณฑิตหนุ่มจึงได้เดินทางไปสั่งซื้อลูกธนูกับพ่อค้าธนูรายหนึ่งได้ยินมาว่าที่นี่มีช่างทำธนูฝีมือดีถูกต้องแล้วมีสิ่งใดจะให้ข้ารับใช้อย่างนั้นหรือทัพหลวงต้องการลูกธนู 1,000 ดอกภายในเวลา7 วันท่านสามารถทำได้หรือไม่สบายมากเรื่องแค่นี้เช่นนั้นก็ดีหวังว่าท่านจะมิผิดนัดมิเช่นนั้นจะทำให้เสียการใหญ่และท่านจะต้องได้รับโทษด้วยกำลังการผลิตของข้าอย่าว่าแต่7 วันเลยสามารถทำให้แล้วเสร็จได้ใน 3-4 วันเสียด้วยซ้ำพ่อค้าธนูรับคำอย่างมั่นใจเพราะมั่นใจในศักยภาพของตนด้วยความที่เห็นว่ามีเวลามากพ่อค้าธนูจึงเกิดความชะล่าใจคิดว่าทำตอนไหนก็คงจะเสร็จนายท่านหมู่บ้านที่ตีเหล็กหัวธนูแจ้งมาว่าที่หมู่บ้านเกิดภัยน้ำท่วมทำให้อาจส่งหัวธนูให้เราล่าช้าสัก 1-2 วันนายท่านจะให้เปลี่ยนไปหาหัวลูกธนูจากที่อื่นแทนหรือไม่มิเป็นไรหรอกยังเหลือเวลาอีกเยอะช่วงนี้ก็ให้เราทำอะไรที่พอทำได้ไปพลางๆก่อนก็แล้วกันแต่สุดท้ายแล้วหัวลูกธนูกลับเสร็จล่าช้ากว่ากำหนดถึง5 วันทำให้พ่อค้าธนูเตรียมการได้ไม่ทันแม้ว่าเขาจะพยายามเร่งมือทำอย่างเต็มกำลังแต่ก็ยังเหลืองานที่ต้องทำอีกเยอะเกินไปอยู่ดีพวกเราเร่งมือกันหน่อยนะจนจะถึงกำหนดส่งมอบแล้วเดี๋ยวจะมิทันการครับนายท่านแต่ว่าพวกเราก็เร่งมือเสียจนนิ้วจะพันกันอยู่แล้วจนกระทั่งถึงวันที่6ซึ่งเหลือเวลาอีกเพียง1 วันก็จะถึงกำหนดส่งมอบงานซึ่งเมื่อคำนวณเวลาดูแล้วพ่อค้าธนูก็รู้โดยทันทีว่าคงจะไม่สามารถทำงานให้แล้วเสร็จตามกำหนดเวลาได้ทันอย่างแน่นอนนายท่านเราจะทำอย่างไรกันดียังเหลืองานที่ต้องทำอีกเยอะเลยทั้งงานฝนหัวลูกธนูและงานประกอบลูกธนูแถมยังต้องใช้เวลาในการที่จะขนส่งลูกธนูทางเรือไปส่งยังทัพหลวงอีก
ฝนหัวลูกธนูต้องใช้เวลาถึง1 วันจากนั้นนำมาประกอบกับลำลูกธนูและปีกลูกธนูต้องใช้เวลาอีก1 วันจากนั้นต้องนำไปขนส่งทางเรือเพื่อไปยังทัพหลวงก็ต้องใช้เวลาอีก1 วันถึงจะถึงรวมงานที่ต้องทำต้องใช้เวลาถึง3 วันแต่เราเหลือเวลาอีกแค่เพียงวันเดียวเราคงจะมิสามารถที่จะทำงานให้แล้วเสร็จได้ทันเวลาเป็นแน่นอกเสียจากว่าเราจะสามารถยืดวันเวลาให้ยาวขึ้นอีกเป็น3 เท่าได้เมื่อพ่อบ้านได้ยินพ่อค้าธนูพูดเช่นนั้นจึงได้เสนอความคิดขึ้นมาว่านายท่านเช่นนั้นข้าว่าก็พอมีวิธีนะวิธีอะไรล่ะข้าเคยได้ยินมาว่าในยุทธภพมีเคล็ดวิชายืดวันเวลาที่สามารถยืดวันเวลาจากน้อยนิดให้ยืดยาวออกไปได้โอ้โหแล้วเราจะไปหาผู้ที่รู้จักเคล็ดวิชาที่ว่านั่นได้จากที่ไหนกันล่ะข้าเคยได้ยินมาว่าบนเขาปัญญายุทธมีนักพรตปริศนาผู้หนึ่งท่านมีปัญญายุทธสูงส่งรอบรู้เรื่องราวมากมายในใต้ล่าบางทีท่านอาจจะรู้เคล็ดวิชายืดวันเวลานี้ก็เป็นได้เราน่าจะลองไปขอคำชี้แนะจากท่านนักพรตดูนะเจ้าคงหมายถึงท่านนักพรตเฉินกุ่ยเซียงแห่งเขาปัญญายุทธนั่นสินะข้าว่าก็คงมีหนทางนี้หนทางเดียวแล้วแหละเช่นนั้นเรารีบไปกันเถิดเมื่อคิดได้ดังนั้นพวกเขาจึงรีบเดินทางไปยังเขาปัญญายุทธโดยพลันเมื่อไปถึงเขาปัญญายุทธคารวะท่านนักพรตมาหาข้ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือคือว่าพ่อค้าธนูจึงได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้เฉินกุ้ยเซียงฟังเป็นเพราะความสับเพร่าของข้าน้อยเองที่หลงชะล่าใจในวันเวลาปล่อยให้เวลาล่วงเลยจนยากที่จะแก้ไขตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่เพียงวันเดียวแต่ข้าน้อยต้องใช้เวลาอีกถึง3 วันจึงจะทำงานให้แล้วเสร็จได้ข้าน้อยควรจะทำการเช่นไรดีเมื่อพ่อบ้านที่มาด้วยกันได้ฟังดังนั้นก็ได้เอ่ยแทรกขึ้นมาว่าข้าเคยได้ยินมาว่าในยุทธภพมีเคล็ดวิชายืดวันเวลาท่านนักพรตพอที่จะรู้จักเคล็ดวิชานี้หรือไม่นี่เจ้าจะบ้าหรือวิชาประหลาดแบบนั้นมันจะมีจริงไปได้อย่างไรแต่เมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้ยินก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่าวิชายืดวันเวลาอย่างนั้นหรือมีสิดุจดังสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาวิชาสุดแสนพิสดารแบบนั้นมันมีอยู่จริงๆอย่างนั้นหรือมีสิและแล้วเฉินกุ้ยเซียงก็ได้ถ่ายทอดเคล็ดวิชายืดวันเวลาให้แก่พ่อค้าธนูเป็นอย่างนี้นี่เองวันเวลานั้นเมื่อผ่านพ้นไปแล้วมิเคยหวนย้อนกลับหวังว่าท่านจะมิประมาทในวันและเวลาเช่นนี้อีกเมื่อได้รับคำชี้แนะจากเฉินกุ้ยเซียงแล้วพ่อค้าธนูจึงได้ขอตัวลากลับบัดนี้ข้าน้อยเข้าใจอย่างท่องแท้แล้วขอบคุณท่านนักพรตที่ช่วยชี้แนะข้าน้อยพอจะเห็นหนทางแล้วว่าต้องทำอย่างไรเช่นนั้นข้าน้อยต้องขอตัวเพื่อไปศาลต่อภารกิจให้เสร็จสิ้นและแล้วพ่อค้าธนูก็กล่าวอำลาและรีบเดินทางกลับและเมื่อกลับมาถึงบ้านพ่อค้าธนูก็รีบดำเนินการตามแผนการที่คิดไว้ทันทีเอาละขอให้คนงานทุกคนมารวมตัวกันให้หมดและเตรียมตัวกันให้พร้อมทั้งฝ่ายฝนหัวลูกธนูและฝ่ายประกอบลูกธนูเพื่อเตรียมเริ่มงานใหญ่ในวันพรุ่งนี้แต่เรายังฝนหัวลูกธนูกันไม่ทันเสร็จหมดเลยนะครับจะให้ฝ่ายประกอบลูกธนูมาทำไมเอาน่ะข้ามีแผนตระเตรียมไว้แล้วและให้ไปติดต่อเหมาเรือให้พร้อมด้วยเอาจำนวนมากกว่าเดิมสัก2 เท่าพรุ่งนี้เช้าเราจะออกเดินทางกันเลยออกเดินทางกันเลยอย่างนั้นหรือแต่เรายังผลิตลูกธนูกันยังไม่เสร็จเลยไม่ใช่หรือครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้เองนี่คือวิชายืดวันเวลาและแล้วรุ่งเช้าวันต่อมาพวกเขาก็ได้ออกเดินทางตามแผนการที่ได้วางเอาไว้สิ่งที่พ่อค้าธนูกระทำก็คือเขานำเอาหัวลูกธนูและวัสดุที่ใช้ในการทำลูกธนูทั้งหมดขึ้นเรือและให้คนงานทำการฝนลูกธนูกันบนเรือเลยเมื่อฝนหัวลูกธนูเสร็จแล้วก็จะส่งต่อให้ฝ่ายประกอบลำลูกธนูและปีกลูกธนูทำงานต่อเลยทันทีซึ่งงานทั้งหมดนั้นกระทำพร้อมๆกันในขณะที่เรือกำลังแล่นไปจึงกลายเป็นว่า
เขาสามารถทำงานทั้งหมดที่ต้องทำใน3 วันให้เสร็จได้ในวันเดียวนี่คือวิชายืดวันเวลาหลักการของเคล็ดวิชายืดวันเวลาไม่ใช่การเพิ่มระยะเวลาแต่เป็นการเพิ่มมูลค่าของเวลาให้ใช้เวลาเท่าเดิมแต่สามารถทำงานได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองทุกคนเร่งมือกันหน่อยนะ เราต้องใช้เวลาอย่างคุ้มค่าหุยเล่หุยหุยเล่หุยจนในที่สุดพ่อค้าธนูก็ผลิตลูกธนูได้จนครบตามจำนวนที่ตกลงกันไว้ได้สำเร็จนับได้เท่าไรแล้ว ดอกที่พันเสร็จพอดีเลยครับในที่สุดก็สำเร็จจนได้แม้จะออกทุลักทุเลไปสักหน่อยก็เถอะและแล้วพ่อค้าธนูก็สามารถเดินทางไปถึงทัพหลวงและส่งมอบลูกธนู 1,000 ดอกได้ทันกำหนดเป็นผลสำเร็จยอดเยี่ยมท่านตรงต่อเวลาดีมากจะว่าไปข้าน้อยก็เกือบจะเอาตัวไม่รอดแล้วเหมือนกันวันเวลานี้ช่างเป็นสิ่งที่มีค่าเสียจริงๆปัญญายุทธจากเรื่องนี้สิ่งที่ธรรมชาติจัดสรรมาให้กับทุกคนอย่างเท่าเทียมกันคือเวลาทุกคนต่างมีเวลาเท่ากันแต่หากเรารู้จักการบริหารวางแผนและจัดสรรการใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพก็จะทำให้มูลค่าของเวลาของเรานั้นมีมากขึ้นเสมือนว่ามีเวลามากกว่าคนอื่นได้จงใช้เวลาให้เกิดประโยชน์เพราะเวลานั้นเมื่อผ่านไปแล้วจะไม่มีวันหวนกลับคืนมาได้อีกอยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธอยู่มาวันหนึ่งแม่ยายของเจ้าฝากมาบอกว่าให้เจ้าทำกับข้าวมื้อเที่ยงให้กินส่วนเมียของเจ้าบอกให้เจ้าเอาผ้าไปซักกำชับว่าให้เสร็จก่อนเที่ยงด้วยนะเดี๋ยวแดดหมดโอ้โหสั่งงานซ้อนกันแบบนี้ใครจะทำทันเจ้าเนี่ยมิรู้จักข้าเสียแล้วข้าจะแสดงเคล็ดวิชายืดวันเวลาให้เจ้าดูข้าจะทำกับข้าวและซักผ้าไปด้วยพร้อมกันเลยจะดีหรือข้าว่าให้ข้าช่วยดีกว่านะมิต้องหรอกเรื่องแค่นี้เจ้ามีงานอะไรต้องทำก็ไปทำไปและแล้วพ่อค้าธนูก็ทำตามแผนการที่ได้คิดไว้เขาทำอาหารสลับกับการซักผ้าซึ่งแรกๆก็เป็นไปได้อย่างราบรื่นดีพัดต้มพัดระหว่างที่รอให้สุกก็ไปซักผ้าก่อนเรานี่หัวแหลมจริงๆเลยมีเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์แต่ด้วยความที่ไม่มีสมาธิเพราะต้องทำหลายอย่างเขาจึงเผลอลืมไปว่าได้ต้มแกงทิ้งไว้กลิ่นอะไรไหม้เฮ้ยข้าต้มแกงทิ้งไว้นี่นะต้องรีบไปยกลงแล้วแต่เมื่อเขาไปยกแกงลงก็ได้กลิ่นไหม้และควันขโมงมาจากกระทะผัดที่เขาตั้งทิ้งไว้นั่นควันมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยข้าผัดหน่อไม้ทิ้งไว้นี่นะไฟไหม้ใหญ่แล้วน้ำอยู่ไหนอยู่นี่เองอ้าวเฮ้ยนี่มันกะละมังซักผ้าของข้านี่นะแล้วเสื้อผ้าของเมียข้าสุดท้ายวันนั้นงานของเขาก็เละไม่เป็นท่าอาหารก็ไหม้หมดจนกินไม่ได้แถมเสื้อผ้าก็เลอะเปื้อนและเหม็นไหม้จนใส่ไม่ได้เสียอีกด้วยเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือทำไมควันขโมงเชียวข้าว่าบางทีเราก็ต้องดูให้ดีด้วยว่าอะไรที่ทำด้วยกันพร้อมกันกับอย่างอื่นได้อะไรที่ต้องมีสมาธิต้องทำให้แล้วเสร็จเป็นอย่างไปปัญญายุทธชุดช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริง